So good seed in the ground. เรื่องในวันนี้พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ออกไปหว่านพืชบนแผ่นดิน At the night time, his enemy comes and put bad seed in the ground too. เวลากลางคืนก็มีอีกคนหนึ่งไปหว่านเมล็ดพืชที่ไม่ดี So his laborers ask at the next day, "Oh, didn't you take good seed in the ground?" And he says, "Yes, but my enemy came." คนใช้ก็ไปบอกเจ้านายว่ามีใครก็ไม่รู้ไปหว่านเมล็ดพืชที่ไม่ดีและเจ้านายก็บอกว่าใช่มีศัตรูออกไปหว่านเหมือนกัน So his laborers ask, "Oh, should we put out the bad darnel then?" คนงานก็เลยบอกว่าให้เราไปถอนไอ้พืชวัชพืชที่ไม่ดีไหมดีไหม And he says, "No, let it grow until it grows very high, and to the harvest we can separate." เจ้านายบอกว่าโนไม่ต้องให้มันเติบโตไปด้วยกันสูงให้มันโตเต็มที่แล้วถึงเวลาหว่านค่อยเก็บมัน So he ไม่ says ใช่ที่เวลาหว่านเวลาเกี่ยว So he says to us that we should wait until it grows fully. เจ้านายบอกว่าเราจะต้องรอให้มันเติบโตไปด้วยกันก่อน These are verses 24 to ข้อ24ถึง30 and in the second text from verse 36 to 44. ตอนที่2ก็จากข้อที่36ไปถึง43 Jesus explains what it means, พระ the เยซูคริส story, ต์อธิบายว่าความหมายที่นี่คืออะไร because he often talks in parables and stories. เพราะพระองค์ทรงพูดถึงคำเปรียบเทียบเรื่องเปรียบเทียบเรื่องคำอุปมา So we have the ground, the field, and this is the world. เรามีนาเรามีทุ่งนาเราหมายถึงโลกนี้ We have the man who is a very good man. He sows good seed in the ground. เรามีผู้ชายที่เป็นคนดีแล้วก็ไปหว่านพืชบนแผ่นดิน This good seed are the good things in the world. พืชนี้เป็นเมล็ดที่ดีและเป็นสิ่งที่ดีในโลกนี้ Like love or kindness ความ or รักความกรุณา a life that we live after God's words. ชีวิตเราตื่นขึ้นแล้วก็ไปทำงาน And ใช่หรอ Wake up to go to work อยู่วันนั้นไม่มีนะ to live the life after God's words, after His rules. ชีวิตของเมล็ดพืชนะมันก็มีชีวิตขึ้นมาจากรากจากรูทจากรากพืชดี Yes. And the man is also good because he sows these good things to the ground, to the world. ผู้ชายคนนี้ก็หว่านสิ่งที่ดีนะหว่าน And we know that we need those good things, this good seed, we need it. เราก็ต้องการเมล็ดพืชที่ดี We need it in our life to live. เราต้องการชีวิตของเราที่จะดำรงชีวิตอยู่ It's like the seed of rice. Without rice, we cannot live. เหมือนกับเมล็ดพืชที่หว่านลงไปมันจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตงอกงามขึ้นมา So at the night time, his แต่เว enemy ลากลางคืน comes. The enemy ศัตรูเข้ามา is the bad, evil man. หมายถึงคนชั่ว And ชายชั่ว he sows the bad seeds แล้ว in เขา the ก็ห world. ว่านสิ่งที่ไม่ดีเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดี And this bad seed are the bad things in the world. เมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีหมายถึงสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้ Like the sins ความบาป or anger or hate. ความโกรธเกลียด Bad things. นี่คือสิ่งที่ไม่ดี This is like in our life, like in our world, we have the good seed and the bad seed. ในโลกนี้หรือชีวิตของเราบางครั้งเราพบสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี And as you can see, the enemy comes at night, so nobody can see him. เราเห็นไอ้ศัตรูที่มากมายกลางคืนไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ It's often like this also in our world that the sins come and we don't really see them, but they come very quick. เมื่อชีวิตของเราบางครั้งศัตรูมาเราก็ไม่เห็นแต่มาเร็วมาก So sometimes we don't really realize to do sins, but we do. บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าความบาปจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงแต่เป็นความจริง
Now they are the laborers at the next day. หลังจากนี้ก็มีคนใช้มาในวันต่อมามีคนใช้มา And asked the man to put the bad seed out of the ground. ถามผู้ชายคนนั้นหรือถามเจ้านายว่าให้เราไปถอนไอ้สิ่งเนี่ยวัชพืชที่ไม่ดีออกไหม And he says no, เจ้านายบอกว่าโน่ไม่ because if you put out the bad seed, you also take the good seed as ถ้าคุณ well. ถอนไอ้วัชพืชที่ไม่ดีน่ะไอ้พืชที่ดีเมล็ดพันธุ์ที่ดีมันจะออกมาด้วยกัน So you have to be very careful. เราจะต้องระมัดระวัง The good seed and the bad seed ไอ้พันธุ์ที่ดีและพันธุ์ที่ไม่ดี in the world ในโลก is not separate ไม่ like แย this. กจากกัน It's together. มาด้วยกันประสานกันอย่างนั้นนะ We เดี๋ยวดู cannot take out. มันพันกันอย่างนั้นนะถอนไม่ได้ But we can wait. เรารอได้ We can wait to the harvest until it grows, รอจนถึงเวลาเกี่ยว and then we can separate. เวลานั้นจะแยกออกจากกันได้ So now, what does it mean for us? มันมีความหมายอะไรเกี่ยวกับเรา We have the world with the good and the bad ใน things. โลกนี้มีสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี And they are together. We cannot live without bad things in the world. มันมาด้วยกันมันอยู่ด้วยกันสิ่ง It's ที่ดีและ like สิ่งที่ไม่ดีในโลกนี้ you know the rainbow, right? It's very beautiful. เรนโบว์เป็นรุ้งใช่ไหมรู้จักรุ้งไหมสวยมาก Very beautiful. สวยมาก But we cannot see the rainbow without rain. เรน Rain. เราไม่เห็นเรนโบว์ไม่เห็นรุ้งเนี่ยนอกจากเวลาฝนตก So we need the rain for the rainbow. เราต้องการฝนเพื่อจะเห็นรุ้ง We need bad days or sad days for good things. เราต้องการแซนเดย์ Sad, like very ใช่ เรามีความโศกเศร้าเรามีสิ่งที่สิ่งที่ดีและสิ่งไม่ดี sad. So good and bad things are not two separate things. ดีและไม่ดีบางครั้งแยกไม่ได้สิ่งนี้แยกยาก In our world now, they work together. ในโลกเราอยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกัน So we can wait until the harvest, เราต้องรอจนถึงฤดูเก็บเกี่ยว and then we can separate them. เวลานั้นเราจะแยกออก And now we can think, oh, what is the harvest in our world? ทีนี้เราก็คิดได้ว่าเมื่อไหร่มันเก็บกันฤดูเก็บเกี่ยวจะมา The harvest is when the kingdom of God, when it comes. การเก็บเกี่ยวคือเวลาแผ่นดินของพระเจ้ามาหรือพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมา In the world now, we have bad things, as I told you. ในโลกนี้เรามีสิ่งที่แย่มากๆสิ่งที่ไม่ดี We have the sins เรามีบาป we do by ourselves. เราทำบาปโดยตัวเราเอง Sometimes we don't want to do sins, ถ้าเราไม่ต้องการที่จะทำบาป but we do. Everyone is a sinner. คนก็ทำอยู่เนือง And then the only thing we can do about is believe in God and pray for our sins ๆเมื่อเราทำสิ่งนั้นเราเชื่อในพระเจ้าเราก็อธิษฐาน and ต่อพระเจ้าต่อความบาปของเรา have strong faith. เราต้องมีความเชื่อที่เข้มแข็งแข็งแรง Then we also have other things which are bad. ถ้าเป็นสิ่งอื่นล่ะที่เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดี First, the sins by the humans. มนุษย์เนี่ยมาความบาปเนี่ยมาจากมนุษย์ And then also we have things we cannot influence. อินฟลูเอนซ์ It's not our fault. โอเคมันไม่ใช่อิทธิพลที่มาจากตัวเรา For example, ยกตัวอย่าง the tsunami, สึนามิ like the big wave, วิกคลื่นใหญ่คลื่นโตคลื่นยักษ์ like in Thailand, ไอ้โน่ or the hurricane in America, พายุเฮลิเคนในอเมริกา or we have the volcano, โอเคโน่ what's this, the big mountain with the fire. ระเบิดภูเขาไฟระเบิด Or for example, maybe you heard about the plane บางครั้งเราได้ยินเกี่ยวกับเครื่องบิน and the plane เครื่องบินตก fall, crashed. ตกลง We don't know why yet, เราไม่รู้ว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น but the people in the plane, คนในเครื่องบิน they didn't sin at that time. เขาก็ไม่ได้ทำบาปเนี่ยทำไม So they were innocent. เขาอินโนเซนต์เขาบริสุทธิ์ใสซื่อ
Or for example, in America also, ยกตัวอย่างในอเมริกา we have the big buildings in 2001, มีตึกใหญ่ตึกสูง and then the plane came, แล้วเครื่องบินมาพุ่งชนไปเลย and the people in the plane, they were not sinners คนที่นั่งในเครื่องบินก็ไม่ใช่คนบาป at that time, เวลานั้นนะ and also not the people in the house. แล้วก็คนในตึกนั้น And we have many other things, like in the news we hear all the time หลายอย่างเราได้ฟังได้ดูจากข่าวเนี่ยก็หลายสิ่งเกิดขึ้น about people who experience bad things, คนทั้งหลายที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดี but it's not their fault. ไม่ใช่เหตุมาจากเขา So we are surrounded by those things. เราอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่สิ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ And now we can ask ourselves why. เราคนถามตัวเราเองก่อนทำไม Why do we have bad things in ไม่ the สิ่ง world? ไม่ดีมันเกิดขึ้นในโลก Because in the Bible we know God can do everything. เรารู้ในพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าสามารถทำได้ Very สิ่ง strong and powerful. เราต้องมีพลังอำนาจสูงส่ง And second, He loves us. สองเรารักเรา He loves us with all His heart. เรารักเราตลอดเวลา So if He has power and He loves us, พระองค์มีฤทธิ์ทานุภาพอำนาจและก็มีความรัก why are there people who are suffering? ทำไมคนทั้งหลายยังอยู่ในความทุกข์ยากลำบากทรมาน This is a very important question in Christianity. สิ่งนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากสำหรับคริสเตียน